ก็สำหรับน้ำตกนี้นะครับเรียกว่าน้ำตกปลาหวายนะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญอำเภอพบพระนะฮะจังหวัดตากเป็นน้ำตกลักษณะเป็นน้ำตกหินปูนเลยนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นชั้นๆโอ้เป็นหลายชั้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นน้ำตกที่เขาบอกว่ามีน้ำไหลตลอดปีด้วยนะครับที่นี่แล้วก็ชื่อน้ำตกปลาหวายนี่แน่นอนนะครับว่าบริเวณนี้เนี่ยมีต้นหวายขึ้นจำนวนมากนะครับก็เลยเป็นชื่อน้ำตกนะครับว่าน้ำตกปลาหวายนะครับจากรูปนะฮะเราสังเกตว่าจะมีจำนวนชั้นของน้ำตกค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับเหมาะกับการเล่นน้ำมากๆการมาเที่ยวที่นี่ไม่ยากนะครับรถสามารถเข้ามาถึงได้เลยแล้วก็เดินเที่ยวน้ำตกแต่ละชั้นได้ไม่ยาก